ลองจินตนาการภาพสมรภูมิที่ปกคลุมด้วยควันและเสียงตะโกนโห่ร้อง เสียงกลองศึกดังก้องราวกับหัวใจยักษ์กำลังเต้นกระจายพื้นดินดาบและหอกกระทบกันจนเกิดเสียงแหลมคมสะท้อนในอากาศทุกสายตาจับจ้องไปข้างหน้าความตายอยู่ตรงหน้าเพียงก้าวเดียวแต่แล้วท่ามกลางความโกลาหลทั้งหมดนั้นมีผืนผ้าสีขาวสะบัดขึ้นเหนือศีรษะของทหารคนหนึ่งมันไม่มีตราไม่มีสีสันไม่ได้บอกว่ามาจากกองทัพใดมันเป็นเพียงผืนผ้าที่ว่างเปล่าแต่ทุกคนเข้าใจตรงกันทันทีว่านี่คือสัญญาณว่าเราขอยุติเราขอเจรจาเรื่องราวของธงขาวในฐานะสัญลักษณ์แห่งการยอมแพ้มีรากลึกย้อนกลับไปหลายพันปีในประวัติศาสตร์มนุษย์หลักฐานเก่าแก่ที่สุดที่เราพบได้คือจากจักรวรรดิโรมันนักประวัติศาสตร์ชาวโรมันนามทาซิทัสได้บันทึกเอาไว้ว่าเมื่อกองทัพใดตกอยู่ในสภาพพ่ายแพ้พวกเขาจะใช้วิธีทาโล่ด้วยปูนขาวหรือพันผ้าขาวบนหอกแล้วชูขึ้นเพื่อประกาศเจตนาที่จะยุติการต่อสู้สิ่งนี้ไม่ใช่การเลือกสีขาวเพราะมันสื่อถึงความบริสุทธิ์หรือสันติภาพในความหมายสมัยใหม่แต่เพราะท่ามกลางธงที่เต็มไปด้วยสีแดงสดเขียวเข้มหรือดำสนิทของกองทัพอื่นๆสีขาวคือสิ่งที่ตัดกันอย่างชัดเจนที่สุดมันสะดุดตาและไม่มีใครเข้าใจผิดได้ในจีนโบราณเราก็พบการใช้สัญลักษณ์ที่คล้ายกันบันทึกสมัยราชวงศ์ฮั่นเล่าว่าทัพที่สิ้นหวังจะโบกผ้าขาวเพื่อขอเจรจาหรือยุติการสู้รบในความเชื่อของจีนสีขาวยังหมายถึงความตายการสิ้นสุดและการไว้ทุกข์การใช้ผ้าขาวบนสนามรบจึงเปรียบเสมือนการประกาศว่าเราสิ้นสุดแล้วความหมายที่หนักหน่วงเช่นนี้ทำให้สัญลักษณ์ยิ่งทรงพลังมันไม่ได้บอกเพียงว่าฝ่ายหนึ่งอยากหยุดแต่ยังสะท้อนความพร้อมที่จะยอมรับความตายหากไม่ถูกเมตตาเมื่อเวลาล่วงมาถึงยุโรปยุคกลางสงครามยาวนานอย่าง Hundred Year War ระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสธงประจำตระกูลและสัญลักษณ์ของกษัตริย์เต็มไปด้วยสีสันมากมายธงแดงของอังกฤษธงทองของฝรั่งเศสธงสีดำของนักรบครูเสดทุกสีต่างถูกใช้เพื่อแสดงถึงเกียรติยศและอำนาจแต่ผืนผ้าที่ไม่มีสีใดๆเลยกลับโดดเด่นที่สุดในสมรภูมิเมื่อมันถูกโบกขึ้นมันหมายถึงการยอมแพ้โดยไม่ต้องอธิบายใดๆในเมืองที่ถูกปิดล้อมผ้าขาวที่ถูกโบกจากหอคอยสูงสุดคือสัญญาณให้เปิดประตูไม่ใช่เพียงเพื่อรักษาชีวิตของทหารแต่เพื่อปกป้องพลเรือนในเมืองไม่ให้ถูกสังหารหลายครั้งผู้คนในเมืองร้องไห้ด้วยความโล่งใจเมื่อเห็นผ้าขาวสะบัดขึ้นเพราะมันหมายความว่าพวกเขาจะยังมีชีวิตอยู่แม้จะต้องอยู่ภายใต้การปกครองใหม่ศตวรรษที่17และ18คือช่วงเวลาที่การใช้ธงขาวแพร่หลายและถูกยอมรับอย่างกว้างขวางในยุโรปกองทัพไม่ได้ใช้มันเพื่อยอมแพ้อย่างเดียวแต่บางครั้งยังใช้เพื่อร้องขอการพักรบชั่วคราวเพื่อเก็บศพหรือดูแลผู้บาดเจ็บเรื่องเล่าในบันทึกหลายชิ้นเล่าว่าศัตรูที่เกลียดชังกันยังคงเคารพผืนผ้าสีขาวนี้เพราะแม้จะอยู่ในความโหดร้ายของสงครามมนุษย์ก็ยังเหลือความเมตตาต่อกันการปฏิเสธสัญญานี้ถือเป็นการลบหลู่เกียรติยศอย่างร้ายแรงในสงครามนโปเลียนเราเห็นฉากที่ยิ่งใหญ่เช่นที่เมืองอูมในเยอรมนีปีค.ศ. 1805กองทัพออสเตรียกว่า 20,000 นายถูกกองทัพฝรั่งเศสของนโปเลียนล้อมจนไร้ทางออกเมืองถูกขังอยู่หลายสัปดาห์อาหารหมดกำแพงแตกกองทัพออสเตรียจึงโบกธงขาวเพื่อยอมแพ้ทั้งกองพลในคราวเดียวบันทึกบอกว่าทหารหลายคนร้องไห้ขณะเดินออกมาพร้อมกับผ้าขาวสะบัดเพราะมันหมายถึงการสิ้นสุดการต่อสู้และการรักษาชีวิตไว้แทนที่จะถูกสังหารยกเมืองจนถึงศตวรรษที่19การใช้ธงขาวได้รับการบัญญัติในกฎหมายระหว่างประเทศอนุสัญญากรุงเฮกระบุไว้อย่างชัดเจนว่าผู้ที่ถือธงขาวจะได้รับความคุ้มครองห้ามโจมตีหรือทำร้ายการถือธงขาวคือการร้องขอการเจรจาหรือยอมจำนนการละเมิดกติกานี้ถือเป็นอาชญากรรมสงครามกฎหมายทำให้สิ่งที่เคยเป็นเพียงธรรมเนียมกลายเป็นข้อบังคับสากลสงครามโลกครั้งที่1และที่2ทำให้ภาพธงขาวถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกกองทหารเยอรมันเดินออกจากสนามรบพร้อมผืนผ้าขาวในมือกองกำลังญี่ปุ่นบนเกาะเล็กๆในแปซิฟิกโบกผ้าเช็ดหน้าหรือเสื้อที่ฉีกออกมาเพื่อยุติการรบในความขาดแคลนของสงครามวัสดุไม่สำคัญอีกต่อไปสิ่งที่สำคัญคือความหมายที่ทุกคนเข้าใจเหมือนกันแม้แต่พลเรือนเองก็มักใช้ธงขาวเพื่อประกาศความเป็นกลางเช่นผูกผ้าปูที่นอนไว้หน้าบ้านเพื่อบอกว่าเขาไม่ใช่ศัตรูท
ภาพเหล่านี้ปรากฏซ้ำแล้วซ้ำเล่าในข่าวสารตลอดศตวรรษที่ 20 ภาพเช่นนี้ยิ่งชัดเจนขึ้นที่สตาลินกราดในปี 1943 หลังการสู้รบยาวนานหลายเดือนในฤดูหนาวที่โหดร้ายกองทัพเยอรมันที่ถูกโซเวียตล้อมได้โบกธงขาวออกมาทีละกลุ่มทหารนับหมื่นยอมแพ้พร้อมกันกลายเป็นการยอมแพ้ครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ต่อมาในปี 1945 เมื่อกองทัพพันธมิตรบุกเข้าเยอรมนีมีบันทึกว่าหลายครอบครัวแขวนผ้าปูที่นอนสีขาวไว้ที่หน้าต่างบ้านเพื่อบอกว่าพวกเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้และขอความปลอดภัยในหมู่เกาะแปซิฟิกกองทัพญี่ปุ่นที่ถูกตัดขาดเสบียงบางหน่วยเลือกโบกผ้าขาวเดินออกมาจากป่าเพื่อมอบตัวต่อทหารอเมริกันบันทึกเล่าว่าหลายครั้งพวกเขาไม่มีแม้แต่ธงจริงๆจึงใช้เสื้อผ้าหรือผ้าเช็ดหน้าแทนสัญญาณง่ายๆนี้มีค่านับไม่ถ้วนเพราะมันหมายถึงการรักษาชีวิตทั้งหมดของพวกเขาเองและฝ่ายตรงข้ามน่าสนใจคือความหมายของสีขาวไม่เหมือนกันทุกวัฒนธรรมที่ยุโรปสีขาวแทนความบริสุทธิ์ความสงบแต่ที่เอเชียตะวันออกสีขาวแทนความตายและการไว้ทุกข์ทว่าบนสนามรบความต่างนี้กลับไม่สำคัญเพราะสิ่งที่ทุกฝ่ายต้องการคือสัญญาณที่ตีความตรงกันโดยไม่ผิดเพี้ยนสีขาวจึงกลายเป็นภาษาสากลที่ไม่มีพรมแดนในยุคปัจจุบันแม้สงครามจะเปลี่ยนโฉมหน้าแต่ภาพธงขาวยังคงปรากฏผู้ลี้ภัยโบกผ้าขาวเพื่อขอผ่านด่านตรวจโดยสวัสดิภาพชาวบ้านในพื้นที่สู้รบโบกผ้าขาวเดินผ่านกองทัพเพื่อบอกว่าเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้แม้แต่ในการเจรจาทางการเมืองหรือการแข่งขันกีฬาเราก็ยังใช้คำว่าชูธงขาวเพื่อหมายถึงการยอมแพ้โดยสมัครใจดังนั้นธงขาวจึงไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์แห่งความพ่ายแพ้แต่คือการเลือกชีวิตเหนือความตายเลือกสันติภาพเหนือการเข็นฆ่าและคือภาษาที่เรียบง่ายที่สุดซึ่งมนุษย์ทั่วโลกเข้าใจตรงกันว่าพอแล้ว